เห็นไหมสายเยอะมากเลยมันเยอะ9 เส้น9 เฟส 1,000 นิวตันเมตรแรงบิดเนี่ยขับรถ18 ตันไม่รอดหรอกก็ไม่ต้องห่วงพวกนี้แรงทอร์กมันขึ้นยนต์มากี่ร้อยแรงม้ามันก็ไม่กลัวแล้วคือมันไม่เคยเสียเปรียบมอเตอร์จัดได้เพราะก็คือเพราะโหรา9 เฟสในแล้วก็ขับหลังอันนี้ในกรณีเป็นทั้งก้อนก็คือตัวนี้ผมอยากได้คือศึกษาละเอียดมากดูมีคู่มืออะไรบางหมดเลยฝรั่งก็จัดได้หมดนะคู่มือต่างๆเนื้อปลายความร้อนแบบไหนน้ำโฟลว์เท่าไหร่คือพร้อมสร้างแล้วตอนนั้นอ่ะเสียดายมากเลยโปรเจกต์นี้อันนี้ของจีนเหรอไม่อันนี้ของแคนาดาแล้วเทสลาเนี่ยทำหัวลากนี่ก็ไม่ต่างจากนี้ใช่พวกนี้มันต้องทำใหญ่แบบนี้คือคุณไม่ต้องห่วงมอเตอร์หรอกมอเตอร์ทำจริงๆไม่ได้หมดมีตังค์เนี่ยคุณทำไม่ได้คุณก็ซื้อเขาก็คือแต่ว่าคือมันเป็นคนดีๆที่แบบไม่แบบหัวลากแบบไม่พวกที่เป็นต้องจำรถใหญ่ต้องดีเซลยังไงดีเซลก็ไฟฟ้าเข้าไม่ได้หรอกเขาไม่ได้รู้จักไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ผมไม่เคยเห็นก็คือรถบัสมอเตอร์ขนาดเราเรียกว่าเป็น200-300-400 กิโลวัตต์อะไรแบบนี้คือเขาไม่รู้ไงก็เลยคิดว่ามันไม่มีมันก็เนี่ยธรรมดาเลยก็คือผมเนี่ยมีฟิสิกอลขนาดนั้นมีรายละเอียดหมดคือการดีไซน์การระบายความร้อนอะไรทุกอย่างมีอยู่ในมืออยู่ในพวกผมเนี่ยเพราะนั่นคือโปรเจกต์มันลุกไปก็ลุกไปแล้วความรู้เราก็ติดอยู่ก็ดีตรงนั้นอ่ะตอนทำก็ได้เรียนด้วยออกมาก็ได้ความรู้ติดตัวมาก็เพราะในส่วนนี้ก็คือเราได้เป็นมอเตอร์แบบนี้เป็นเซนทรัลมอเตอร์อันที่2ก็คือเฟสไม่จำเป็นต้อง3มอเตอร์ใหญ่ก็6 เฟสก็มี9 เฟสก็มีทั้งที่เราเนี่ยคือตรงสุดของ9มันรถใหญ่18 ตันรถบัสใหญ่หรือว่าเป็นรถพ่วง2 ตอนเหมือนบีวาดีทำ2 ตอนเนี่ยมัน30 ตันนะขับสบายไม่ต้องห่วงแล้วแบบมันต้องใหญ่ขนาดไหนแบบมันต้องใหญ่ครับท่านบอกเลย300 กิโลวัตต์ของรถแต่ว่าแบตเนี่ยมันก็อยู่จุดรถบัสบางทีวิ่งในเมืองเนี่ยคุณวิ่งแค่ประมาณไปกลับก็อาจจะ100 กิโลหรือว่าวิ่งต่างจังหวัดกรุงเทพนครสวรรค์เชียงใหม่อย่างเงี้ยเพราะแต่ละโจทย์มันไม่เหมือนกันเพราะบางคันวิ่งได้300-400 กิโลเมตรบางคันก็วิ่งร้อยกว่ากิโลเมตรหรือว่าเป็นภาคดินในบิดก็แล้วแต่เพราะก็คือแล้วแต่โจทย์มันดีไซน์ให้แมทกับโจทย์ได้มันไม่ใช่ปัญหาคือฝั่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยทำได้หมดแหละคือโจทย์มาเพราะเรารู้ว่าเพิ่มอะไรลดอะไรให้มันแมทเพราะในตรงเนี้ยผมก็จะละเอียดยิบคือศึกษาเพราะผมจะศึกษาคือลงละเอียดเพราะผมว่าถ้าโจทย์แบบนี้เรารู้ว่าควรทำแบบไหนลงควรใช้แบตเตอรี่ไซส์ไหนเพราะมันจะมีที่ลงมันอยู่ที่เหมาะสมมันลงอยู่เพราะในตัวไททันมอเตอร์ก็คือพวกขับกลางทั้งหลายที่ขับคอหลังโดยตรงเหมือนนี้เหมือนแบบนี้ก็บอกอันนี้เป็น on excel ก็คือบนเพลาอันนี้ก็ขับเพลาก็คือเหมือนกับทั่วไปในเคสของเทสลาเนี่ยเขาก็เป็นบนเพลาก็คือเอามอเตอร์มาอัดแอปเอาเพลาเลยเพราะว่าเกียร์ก็จะอยู่ติดกับมอเตอร์เลยเพราะเหมือนรูปเมื่อกี้นะโอเคดูอันนี้ทายว่าไอ้ถามคำถามผมคือดูรูปนี้มอเตอร์กี่ตัวตัวเดียว2 ตัวเดียวถ้าเป็นมอเตอร์ถ้าเป็นมอเตอร์อันนี้คือถ้าเป็นรุ่นนี้คือเทสลาเนี่ยมันมี2 มอเตอร์กับมอเตอร์เดียวมอเตอร์เดียวก็คือแบบนี้ถ้า2 ตัวก็น่าหลังแต่อันเนี้ยมันทำให้เหมือนกันระหว่างตัวอินเวอร์เตอร์กับตัวมอเตอร์ก็คือมอเตอร์นี้อินเวอร์เตอร์นี้เกียร์นี้มันก็เป็นลักษณะของพวกนี้ก็เป็นเซนทรัลมอเตอร์ก็คือว่า
ขับไปโดยตรงก็เหมือนกับเครื่องยนต์เพราะในเทสลาก็มอเตอร์แบบนี้ก็คือเหมือนกับอุตสาหกรรมทั่วไปโรเตอร์อยู่ในแกนก็ที่ก็เป็นฝั่งสเตเตอร์หมายถึงว่าในเทสลาเนี่ยก็มอเตอร์คือไม่ให้ดูความแตกต่างกับนิสสันนี่ดูแนวคิดในคิดของนิสสันนี่นิสสันนี่คือนิสสันลีฟรุ่นปัจจุบันนะเวอร์ชันปัจจุบันเจนทูก็ถือว่าถ้าเป็นผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเขาจะทำอะไรที่ให้มันดูเหมือนเครื่องยนต์แล้วก็ทำให้มันยากมากเพราะว่ามันมีปีกมีคลิปมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยคือคุณดูไงไม่เป็นมอเตอร์เลยแต่ว่าถ้าเป็นนี่แหละมอเตอร์คือเขาไม่มีที่ต้องไปต่อปีกต่อโน่นต่อนี่ผมก็ยังงงว่าแนวคิดของคนที่มานักฐานจากรถน้ำมันกับที่ครูไม่มีเรื่องน้ำมันยุ่งมันจะคิดคนละแบบกันเพราะเราเห็นว่าในเคสของเทสลามันเป็นอะไรที่เรียกว่าสุดยอดมากเพราะว่าคือการดีไซน์เนี่ยเขาดรอปไว้ข้างหน้าหมดเลยเพราะก็จะเป็นรถที่สามารถเด็กสามารถคลานจากลอดจากกระโปรงหลังห้องโดยสารแล้วก็มุดต่อไปออกหน้ากระโปรงหน้าได้เพราะว่าเขาตัดชิ้นส่วนเขาไม่มีชิ้นส่วนไหนที่มันอยู่ลอยๆขึ้นมาเลยมันเป็นเหลือเชื่อมากว่าดีไซน์ได้ไงว่ามีทางให้รอดไปได้จากหน้าไปหลังมันไม่น่าเป็นไปได้รถเก่งแต่ว่าข้างหน้าทำได้เพราะเราคือที่ทำได้เลยเห็นว่าอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในแฟลตหมดเลยมัน CG ก็จะต่างมากเพราะมันต้องกลายเป็นว่ารถที่เป็นรถเพอร์ซันแนลแต่คุณลักษณะมันเป็นสปอร์ตเป็นรถส่วนบุคคลอัตราเร่งสปอร์ตพวกขาใหญ่มาเซเรติพวกขาดังๆก็สู้มันไม่ได้อัตราเร่ง0-100 2.4 วิแบบนี้พวกคอร์สพวกอะไรก็สู้เทสลาไม่ได้เพราะว่ามันดีไซน์ CG มันต่ำมากแล้วก็เดี๋ยวบอกเพราะมอเตอร์นี่ 18,000 รอบต่อนาทีมันบ้าเลยผมRPM ในจุดนี้ก็คือมันจะทำให้เห็นว่าสปีดมันจัดมากแมททีเรียลเนี่ยที่บอกเนี่ยคือทั้งแมททีเรียลเลยเพราะว่าคือเขาขายเขาไม่ได้ขายของถูกนะเพราะว่ารุ่นพรีเมียมของเขาเนี่ยแสนกว่าเหรียญที่มันโมเดล S ที่ออกมาเนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยวัสดุอะไรพวกนี้เนี่ยแบริ่งเป็นเซรามิกในส่วนของมอเตอร์นี่ก็รอบจัดมากผมไม่แน่ใจว่ากี่เฟสนะจริงแต่ว่าดูส่วนว่ามอเตอร์ทั่วไปแบบนี้ที่เราใช้ในคอมเมอร์เชียลทั่วไปเนี่ยก็ประมาณ 6,500 รอบใช้จริงก็ประมาณ 3,000-4,000 เองของเรานี่คือที่เนี่ยใช้ในกลุ่มพวกนี้เราเรียกเป็นโลสปีดก็คือพวก50 60 70 80เนี่ยคือน้อยกว่า90เนี่ยเรียกกลุ่มโลสปีดเพราะมอเตอร์มันก็จะอยู่ที่ 3,000 รอบใช้งานทั่วไปสเปคก็ 6,500 เพราะเราก็สามารถได้จูนได้ระหว่าง 2,000 ถึง 6,500 เพราะมันที่บอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่ถ้าคุณรู้ถ้าไม่รู้มาแบบไหนไปแบบนั้น เพราะก็คือที่บอกว่าทีมผมที่ไม่ใช่ทีมผมก็คือที่ผมอยู่ช่วยเขาเนี่ยก็เลยกวาดหมด3 ถ้วยเลยเมื่อวานนี้ก็ทั้งชนะเลิศคะแนนรวมชนะเลิศสมรรถภาพสมรรถนะชนะเลิศประหยัดพลังงานก็ได้หมดคือที่เกี่ยวกับสมรรถภาพทั้งหลายนี่ได้เพราะก็คือเขาแค่รู้ว่ากูนยังไงแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเขาไปซื้อของที่อื่น
ก็ซื้อมาแบบไหนใส่แบบนั้นอ่ะเราจะมีซอฟต์แวร์มีแล้วเดี๋ยวนี้เราเห็นว่ามันจูนยังไงมีผลยังไงจูนค่าสลิปแล้วมันมีผลอะไรถอยหน้าถอยหลังบางทีมอเตอร์มันหมุนทางนี้แต่เราไปวางแล้วเราต้องหมุนกลับทิศทางเพราะเราต้องปรับเรโชอะไรใหม่ปรับนู่นปรับนี่เพื่อให้เดินหน้าแต่พิกัดคือปกติแล้วหมายถึงว่ามอเตอร์มันถูกไม่ใช่มอเตอร์การเซตอัพเนี่ยเซตอัพคุณเซตอัพไปทางนี้เป็นหน้าเพราะกำลังสูงสุดมันต้องเป็นเดินหน้าเก็บแต่พิกัดขณะที่ถอยหลังคุณก็อาจจะเอาสัก30%ของหน้า40-50ได้แต่ออปติไมซ์เพราะเราสามารถที่ปรับจูนให้มันเหมาะกับงานแต่ว่าถ้าคุณไม่รู้จับพวกเพื่อถอยหน้าถอยหลังถ้าเกิดว่าผิดใช่ไหมเพราะว่าผิดมันไม่ผิดอะไรเลยที่ว่าเราดีไซน์เนี่ยระวังเราไปทางนี้วางไปทางนี้วางบนแหนบใต้แหนบผมมีหลายเทคนิคมากพลิกกลับไปหน้ามอเตอร์อยู่หน้าอยู่หลังมันโอกาสที่เซตอัพมาให้เดินหน้าเนี่ยมันกลายเป็นถอยหลังเพราะเราก็ต้องมาจัดใหม่ให้ประสิทธิภาพดีเหมือนเดิมก็คือต้องเซตถอยหลังก็ให้เป็นเดินหน้าแทนแล้วก็กำลังก็ไปเซตให้เป็นฝั่งโน้นหนักแทนฝั่งนี้น้อยแทนเพราะก็คือจูนอันที่สองก็คือโหลดอีกสลิปต้องเหมาะสมกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่ามากไปก็สั่นแต่ที่จะหมุนเพราะว่ามันส่งต่อไม่ครบรอบเพราะในตรงนี้ก็จะเป็นการจูนก็เลยเป็นเรื่องสำคัญให้หมดครับเรื่องดิจิทัลที่ต้องจูนไหมครับดิจิทัลก็จูนก็แปลว่าอะไรเพราะว่า80% 70% เบรกหน้าคว่ำจริงๆก็คือถ้าคุณจูนแรงไปมันเบรกประเภทแบบเบรกหน้าคว่ำมันก็อยู่ทันทีทันใดเพราะเราก็ต้องให้ซอฟต์ตามที่เหมาะกับขนาดน้ำหนักรถเราด้วยเพราะว่าเราทดลองไงมันไม่ได้บอกเท่านั้นเลยดีเท่านี้เลยดีมันไม่มีสูตรนะเพราะเราไม่รู้ว่าตอนจบจริงๆรถของคุณเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ใส่เท่านี้แล้วมันเบรกอยู่ไม่ใช่ใส่น้อยเกินเบรกไม่มีผลอะไรเลยไปวิวเหมือนเดิมหรือว่าพอเบรกก็หยุดกึ๊กเลยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้เพราะมันก็ต้องปรับใส่ตัวเลขเพราะต้องคือการจูนที่ไหนเพราะถ้าซอฟต์แวร์มันรองรับตรงนี้มันก็ดีอันนี้คุณต้องรู้ด้วยไม่ใช่ซอฟต์แวร์ทำได้แต่ว่าคุณไม่รู้ทำตรงไหนมาแบบไหนไปแบบนั้นเนี่ยผมใช้นะมันก็ไม่มีประโยชน์อีกเพราะในตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการออปติไมซ์ก็จะเป็นโอเคอันนี้มอเตอร์เพราะในเคสอภิสันเราก็ดูนี่ก็มอเตอร์อยู่ล่างอินเวอร์เตอร์คอนโทรลเลอร์ก็อยู่ข้างบนแต่มาดูเหมือนเครื่องยนต์มันได้อารมณ์รู้สึกเครื่องยนต์เขาอยากเป็นรถเครื่องยนต์คือมาเป็นไฟฟ้าใจฉันด้วยเป็นเครื่องยนต์โอเคอันนี้ก็เป็นฮับมอเตอร์ทำงานยังไงก็ดูฮับมอเตอร์นี่ก็เป็นฮับนี่ก็ศูนย์กลางโอเคแล้วก็คือตัวมอเตอร์เป็นล้อซะเองเรียกฮับมอเตอร์เนี่ยก็คือตัวมอเตอร์เป็นล้อซะเองถ้าแปลเป็นไทยนะเพราะก็คือมันจะมีตัวเราเห็นว่ามีตัวอินเนอร์เนี่ยที่เป็นขดลวดที่เป็นตัวนี้อีกตัวแล้วก็ตัวสเตเตอร์โอเคเพราะในด้านนอกเราเห็นว่าเนี่ยแม่เหล็กวางเรียงนี่จะเป็นแม่เหล็กเพราะด้านนอกก็จะเป็นวงนอกที่หมุนเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กในที่ตัวอยู่ที่ก็จะเป็นคอยขดลวดโอเคเพราะในส่วนนี้ก็แล้วก็ตัวคอนโทรลเลอร์ก็จะมีบิวอินก็มี
หรือเอ็กซ์เทอร์นอลก็มีไม่ใช่หลุดแต่นี่คือรูปนี้มันเป็นบางๆพวกใช้กับจักรยานไฟฟ้าแบบนี้เพราะในส่วนนี้ก็จะเป็นฟิสิกอลประมาณนี้เพราะเราจะเห็นเราก็จะรู้ว่าเนี่ยฝาครอบข้างก็เป็นล้อ12 นิ้ว14 นิ้วเพราะมันก็คือล้อไปแล้วมันก็จะพูดว่ากี่นิ้วกี่กิโลวัตต์ก็เช่น500 วัตต์มีเริ่มแต่250 วัตต์500 วัตต์1,000 วัตต์แล้วถามว่าสปีดเท่าไหร่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคงไม่เร็วหรอกผมบอกทุกอย่างเลยไม่หัวใส่ไปทั้ง 15K ก็รถสปอร์ตมันจริงๆตอนนี้ 14K 15K วัตต์วิ่งกระเจิง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ต้องห่วงมีตังค์ทำได้หมดก็คันหลายแสนนะก็คือพวกซีโร่อะไรพวกนี้คันเป็นล้านก็แข่งออกมาได้ดิสันเพราะก็คือตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยก็อย่าไปคิดว่าพวกวิ่งในซอยมันเป็นรถสปอร์ตแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันพอเป็นสปอร์ตแล้วมันน่าเกลียดเรื่องแบบคนคงอ้วนเพราะว่าตั้งคันมันที่เป็นใจใหญ่คือแบตทั้งนั้นพอรถใหญ่คุณต้องใส่แบตเยอะเลยพอแบตเยอะมันก็เต็มไปหมดเลยตรงที่ท้องเลยนะแบตทั้งนั้นไม่มีทางเป็นคนก็คือปัญหามันคือเรื่องแบตก็คือคุณต้องการวิ่ง300 กิโลรถสปอร์ตไปวิ่ง50 กิโลเมตรแบตหมดมันก็โอ้โหกระไรอยู่ใช่ไหมมันต้องขั้นต่ำก็200 300 กิโลเมตรมันต้องใส่ไปเต็มแล้วมอเตอร์ก็ใหญ่ก็กินแบตเยอะด้วยเพราะก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันดูเหมือนคนอ้วนก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่เป็นสปอร์ตมีไม่ต้องห่วงก็มีขายอันนี้ก็เป็นพวกเล็กๆมีเกียร์ก็ฮับมีเกียร์ไหมก็มีเกียร์ในเคสเล็กๆพวกจักรยานไฟฟ้า100 วัตต์150 วัตต์200 วัตต์พวกนี้เพราะเขาก็เป็นโลสปีด20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้เพราะก็กินไฟน้อยมากใช้แต่ก็เล็กๆเป็นยาวก็จะเป็นมีเกียร์ในตัวอันนี้ก็โครงสร้างของนับก็จะว่าจะเป็นเนี่ยแม่เหล็กอยู่ข้างนอกนี่ก็เป็นขดลวดแล้วนี่ก็เป็นเห็นชัดไหมเซ็นเซอร์3 ตัว3 เฟสเพราะมอเตอร์ 90% ที่เสียแบบนี้ก็คือตัวฮอลเซนเซอร์มันเสียเพราะฉะนั้นไม่หมุนเปลี่ยนคอนโทรลเลอร์แล้วก็ยังไม่หมุนคอมมอเตอร์เสียก็คือส่วนใหญ่ก็ฮอลเสียไปทั้งตัวหรือว่าอย่างนี้ก็ไม่หมุนแล้วก็จะส่งผ่านไม่ได้เพราะในส่วนของมอเตอร์ที่เป็นที่เจอปัญหาก็คือส่วนใหญ่ก็ฮอลเซนเซอร์ถ้ามันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นเปราะบางเมื่อเทียบกับส่วนอื่นนะจริงๆแล้วพวกคอยพวกอะไรโอกาสจะช็อตจะอะไรน้อยมากเพราะในอันนี้ก็ในส่วนของแมนเทนแนนซ์ในส่วนอะไรก็อย่างที่บอกเนี่ยคือถ้าผมไปสอนเทคนิคแล้วพวกนี้เราก็ต้องสอนวิธีการซ่อมการดูแลการอะไรพวกนี้แต่ว่านี่ก็คือเป็นเรื่องทั่วไปเรารู้ทั่วไปแล้วเรารู้ว่าเราควรจะเจาะลึกตรงไหนเพราะมันจะมาเลยว่าเป็นแซนด์12 นิ้วขอบ12ขอบ14ขอบ17เหมือนกับมอไซค์เลยก็เป็นมาตรฐานหน้ายางเท่าไหร่หน้ายาง100หน้ายาง80ก็เหมือนกันหน้ายาง135เป็นรถยนต์ไอ้พวกหน้ายาง120ก็เป็นมอไซค์เนี่ยก็เป็นมอไซค์ก็เพราะในส่วนของตัวรูปแบบของมอเตอร์ที่อยู่ในเป็นก็จะเป็นฮับประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็น
อเตอร์เป็นไงใช่นะก็มีแค่3แบบนี่ไม่พอเรื่องกอไก่ตินนั่นกอไก่ครับคอควายอินวิวนะก็มี3 ช้อยเลยบอกมาแล้ว2 สอนมาแล้ว2 เรื่องว่าเรื่องที่3นี่มันตัวไหนวะตัวนี้ก็จะเป็นอินวิวก็เป็นตรงๆมอเตอร์ในล้อมอเตอร์ไปใส่ในล้อนี่ก็เนี่ยล้อเนี่ยจะไม่ของจริงอยู่ก็ได้อินวิวมอเตอร์ว่าตัวมอเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้นี่คือตัวมอเตอร์นี่คือตัวล้อไม่มียางล้มียางเพราะพวกที่ก็จะเป็นใช้ในรถบรรทุกรถบัสเพราะในรถบัสก็อย่างที่บอกไงผมเนี่ยชอบสไตล์ของดีไซน์ของแคนาดาเป็นรูปแรกนะแต่ว่าผมศึกษาเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้สไตล์เยอรมันจะใช้อินวิวมอเตอร์เขาใช้มอเตอร์คู่2 ตัวก็คือขับซ้ายขวาเพราะว่าทำเป็นติดเป็น4 ล้อได้ก็คือล้อประกบฝั่งละ2ที่เขาเป็นรถล้อได้เพราะก็คือตัวนี้ก็จะเป็นอินวิวมอเตอร์ซ้ายขวาแล้วก็เป็นชุดเขาขายเป็นชุดๆเลยก็ตอนนั้นที่ทำกันมีของมอสุราษฎร์ธานีก็ได้เงินจากการไฟฟ้าภูมิภาคมาแล้วก็ไปต่อที่สีเกี่ยวที่โคราชก็เขาจะใช้ชุดขับแต่เป็นของแซดเอ็กของเยอรมันน่าจะเป็น LV 13สูบก็เพราะจริงๆผมก็คุยกับแซดเอ็กด้วยนะผมก็มีสเปคอยู่ในมือก็ที่รู้นะพ่อคือมีสเปคอยู่ในมือก็สไตล์นี้แต่ผมชอบแบบนู้นผมจะซื้อแบบนู้นไม่ต้องการซื้อแบบนี้แต่แบบนี้ก็คือของการไฟฟ้าภูมิภาคที่เขาวิ่งอยู่ก็ต่อที่โคราชก็ใช้โทรศัพท์เล็ก3 ชุดแบบนี้มันน่าจะดีกว่าที่ไม่ต้องมีชุดเฟืองดิ้นใช่ไหมจริงๆมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าดีกว่าก็คือเขาเรียกเป็นชุดชาร์จมันจะทำให้เพราะว่าเที่ยวโดยล้อเล็กตัวนู้นจะดีตัวมาอะไรครับเป็นรถทั่วไปเป็นบัสทั่วไปนะคือไม่ต่ำไอ้ตัวนี้ต่ำกว่าตัวนี้ต่ำเพราะในส่วนนี้ก็คือมันขึ้นกับการเลือกไงอย่างที่บอกมันไม่มีอะไรดีไปหมดหรือว่าเสียไปหมดนะเมื่อถ้ามันดีไปหมดเลยแบบอื่นก็หายทำไมแบบนี้ยังอยู่เพราะว่ามันมีบางเรื่องดีบางเรื่องอ่อนโอเคถือว่าในตรงนี้ก็เป็นรถดีไซน์รถบัสหรือรถบรรทุกอันนี้ก็เป็นตัวชุดหลังก็จะเป็นแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นอินวิวแบบนี้คืออินวิวแบบนี้ก็คือก็แบบเดียวกับฟอร์มนะฟอร์มคือฟอร์มวันที่มีขายมีใช้เนี่ยมีขายในประเทศไทยผลิตในประเทศไทยก็เป็นบริษัทเดียวที่เป็นทางการที่มีโรงงานผลิตในประเทศไทยก็คือย่อโฟมออกเสียงโอเคก็เป็นของเขานี่รถที่เป็นของเขาขับหน้าเป็นแบบนี้เลยก็ขับหน้าก็เป็นอินวิวโอเคอันนี้ก็เป็นฮับของจีนเนี่ยผมก็ซื้ออันนี้ก็อยากทำรถบรรทุกเล็กก็ซื้อฮับมาแบบทำรถเตี้ยๆก็ซื้อมาคู่หนึ่งแต่ว่าโครงการก็หยุดเหมือนกันผมก็มีหลายโครงการที่ทำอยากทำก็หยุดลงไปครึ่งทางก็หยุดไม่ขึ้นหรอกครับ20%
แล้วก็อยู่เพราะถ้าทำต่อก็ลงไป80อันนี้ลงมอเตอร์ลงล้อสั่งทำพิเศษและพิเศษก็เป็นตระกูลของตัวอินวิวที่สามารถเพราะว่าตัวอินวิวกับฮับเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจที่หนึ่งคือฮับมันจะเหมาะกับมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันเป็นก้าน2เขาเรียกแกนใช่ไหมแล้วก็ล็อก2ฝั่งกับมอเตอร์ไซค์มันสะดวกแต่ว่าพอคุณไปใช้รถยนต์คุณมีปัญหาว่าคุณจะถอดออกมามันยากคุณจะเปลี่ยนยางนี่ยากอะไรก็ยากในกรณีที่ไปใส่ในรถยนต์เพราะอย่างเหมือนรถคันแดงอันนี้คือที่ของบริษัทสไปร่าเนี่ยที่ทำมาเนี่ยจะทำในโมชั่นไหนเขาก็จะเป็นอินวิวเพราะว่ารู้ปัญหาเพราะก็คือถามว่าฮับดีไหมก็ดีนะแต่เราพวก2 ล้อดีมากด้วยแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์ไม่ดีไม่สะดวกเมนเทนเนนซ์ก็ยากดูแลยากอะไรยากหลายเรื่องนั่นก็คือมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าถ้าเป็นรถยนต์อินวิวเหมาะไม่ว่าเป็นรถบัสใหญ่เป็นรถ4 ล้อเล็กเป็นรถไซส์ L แบบของฟอร์มแบบอะไรพวกนี้ก็คือตัวอินวิวเหมาะเพราะในงานของเราก็คือฟิสิกอลที่เราเรียนรู้ตอนนี้ก็คือ3 ตัวก็คือเซนทันเนี่ยก็ได้ทุกงานก็คือมอไซค์ที่เป็นเซนทันจริงไอ้ค่ายนี้นะที่ผมเป็นตัวแทนอยู่ตอนนี้เป็นของรัสเซียเขาก็ทำมอไซค์ดีมากเลยนะเป็น3 กิโลวัตต์วิ่งผิวเลยอันนั้นก็120มั้งแล้วก็ไซส์กลางเขาก็มี7แล้วก็มี15ตอนนี้15ผมจะใส่รุ่นใหญ่ตอนนี้กำลังของขึ้นมายังไม่ได้ทำแต่มอเตอร์อยู่ที่นั่นมีคอนโทรลเลอร์อยู่แบบนี้ยกมาไม่ไหวนะผิดเพราะว่าผมก็เกรงใจลูกน้องผมขนกันบางทีไม่อยากใช้แล้วคือทุกคนเรียกกันหมดก็คือแบตเตอรี่ก็ขนแบตเตอรี่มาที่นั่นคือขนมาแต่แล้วพอเคสมอเตอร์ก็ขนแบตเตอรี่กลับถ้าขนมอเตอร์มาขนมาแค่ไหนก็แค่นั้นประมาณนั้นเนี่ยเขาก็ตอนนี้ก็เกรงใจอาจารย์อันนี้มีข้อใหม่นะข้อใหม่อะไรนะใหม่อ๋อคือในอย่างที่บอกในตอนนี้คือผม Electric cars are making big waves in the automobile world. These noise-free, pollution-free, and high-performance vehicles. We will see how electric cars have achieved superior performance by analyzing the technology behind the induction motor, inverter motor. โอเคขอแทรกเพราะเมื่อกี้มันจะมีพูดถึง KE Kinetic Energy ก็คือหมายพลังงานที่เกิดจากแรงส่งไปแล้วคือมอเตอร์วิ่งอยู่แล้วตรงนี้เราต้องการให้มันหยุดเพราะพลังงานตัวนี้มันจะเอามาใช้ประโยชน์ในการทำให้รถหยุดได้โดยได้2 ต่ออันที่1ก็คือได้ไฟฟ้ามาเขาเรียกว่าเป็นเข้าสู่ regenerative mode ก็คือในเมื่อกี้ที่มีคำถามว่า regenerative mode เนี่ยคือปรับได้ปรับได้คือผมว่าเราทำให้มันเป็นสนามแม่เหล็กที่แรงมากหรือแรงน้อยได้โดยการปรับค่าเพราะในส่วนนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันสำคัญของ EV เพราะมันจะหยุดด้วยแค่ลดคันเร่งโดยที่คุณไม่ต้องเหยียบเบรกเลยโดยในสภาวะที่ถ้าไม่ฉุกเฉินเนี่ยใช้แค่คันเร่งเนี่ยคอนโทรลสปีดและคอนโทรลให้หยุดโดยไม่ต้องเหยียบเบรก
ก็จะเป็นจุดเด่นของมันแล้วก็เราเรียกเป็นซึ่งหาในรถในธรรมดาไม่ได้ The rotor speed is less than the RMF speed. To convert the motor to a generator, you just have to make sure that the rotor speed is greater than the RMF speed. The inverter plays a crucial role here in adjusting the input power frequency and keeping the RMF speed below the rotor speed. This will generate electricity in the stator coils, which is way higher than the supplied electricity. The generated electricity can then be stored in the battery pack after the conversion. An opposing electromagnetic force acts on the rotor during this process, so the drive wheels and the car will slow down. This way, vehicle speed can be accurately controlled during the drive using a single pedal. The brake pedal can be applied for a complete stop. As you might already be aware, electric cars are much safer than internal combustion cars. The cost of maintaining and driving an electric car is much lower than that of an IC engine car. With the drawbacks of the electric car abated, through the advent of improved technology, electric cars promise to be the cars of the future. We thank Mr. Jehu Garcia, an electric... ในตรงนี้เราเห็นว่าจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของ EV เราสรุปมาก็คือ advantage ก็คือจุดเด่นก็คือ high performance ก็คือเป็นภาพในการเปลี่ยนพลังงานของ EV เนี่ยขึ้นอยู่กับนอกจากทางเมคานิกนะซึ่งเหมือนกันทั่วไปแต่ว่าตัวชุดขับคือมอเตอร์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ89ถึง95ขึ้นอยู่กับชนิดของมอเตอร์ชนิดมอเตอร์เมื่อกี้ก็คือไม่ได้พูดก็คือเรื่องอื่นก็คือว่าระหว่าง induction motor กับ permanent magnet motor เนี่ยมันต่างกันเรื่องก็คือเรื่องของประสิทธิภาพพลังงานเพราะ induction มันจะด้อยกว่าเพราะว่ามันต้องสร้างสนามแม่เหล็กเองจากขดลวดในของที่โรเตอร์เนี่ยโดยการอินดิวสนามไฟฟ้าไปจากตัวโรเตอร์เพราะมันก็เป็นโหลดในการที่ permanent magnet มันมีอยู่แล้วถาวรมันเป็นแม่เหล็กถาวรเพราะมันไม่ต้องอินดิวเพราะตรงนี้มันก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเหตุผลนี้ชัดเจนเพราะนั่นคือมันก็จะประหยัดได้มากกว่าแต่ว่าอย่างที่บอกดีอย่างเสียอย่างก็คือ reliability ของ induction เนี่ยก็ใช้ได้ดีมากเทสลาเนี่ยเวอร์ชัน S เวอร์ชัน X ก็เป็น induction แต่มีข่าวว่าถ้าจำไม่ผิดก็คือโมเดล 3 เป็น permanent magnet ผมก็ไม่แน่ใจว่าโอเคก็คือมันอย่างที่บอกมันต่างกันไม่เยอะตรงเป็นเพราะก็เลือกเห็นว่าคนกันโตโยต้าก็ใช้ตรงนี้ไหมGM บางรุ่นก็ใช้ induction บางรุ่นก็ใช้ตัวเป็นนั้นเพราะในส่วนนี้ก็คือว่าhigh performance ก็คือเป็น advantage อยู่ high response ก็แปลว่าเดี๋ยวปื๊ดกระโจนก็คืออัตราเร่งที่บอกว่า 2.4 ที่100 กิโลเมตรเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนเกียร์มันจะบอกว่าไม่มีเกียร์ไม่ใช่นะมันมีเกียร์แต่เป็นเกียร์เดียวที่ถูกดีไซน์ไว้แล้วว่ามันเทสลา 18,000 รอบเนี่ยมันคำนวณกลับว่ามันจะทดเท่าไหร่ที่ทาร์เก็ตเมื่อตีปลาย280 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมจำตัวเลขไม่ได้แต่มันมีตัวเลขอยู่ว่าอัตราทด4 ต่อ 1 3 5 ต่อ 1ผมไม่แน่ใจเพราะว่าเขาทดอันที่หนึ่งคือเขาพอใจในตีปลายแล้วว่าเท่านี้มันไม่อยากให้เร็วกว่านี้อันที่สองคือการทดเนี่ยมันก็จะเกิดทอร์กทดมากแล้วทอร์กก็ดีขึ้นคนก็จะได้ทั้งทอร์กที่พอใจแล้วก็ได้ทั้งสปีดที่พอใจเพราะในมอเตอร์ที่สปีดสูงเนี่ยมันเลยได้เปรียบมันเลยได้ทั้งคู่ไอ้พวกสปีดต่ำเนี่ยเช่น 6,000 5,000 เนี่ยมันก็ทำให้โลสปีด
เพราะว่ามันทดน้อย มันก็ไม่มีแรงมันต้องทด8 ต่อ 1 12 ต่อ 1หรือว่า20 ต่อ 1อย่างเนี้ยเพราะสปีดของมันก็คือเหมือนพวกเนี้ยกลางๆก็ได้ประมาณ70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็สมเหตุผลแบตเตอรี่ที่มาทำพวกแกนของโรเตอร์เนี่ยหรือว่าเฟรมเนี่ยมันก็ไม่ต้องแพงมากเพราะมันก็อยู่แถวสปีด5,000 รอบโรเตอร์ไอ้เทสลา18,000มันก็แพงกว่าเรื่องธรรมดาเพราะในส่วนนี้เราเห็นว่าเรียบร้อยดีสัญญาณรบกวนต่ำไม่มี pollution โอเค low maintenance การันตีภาพเบรกฟรีตลอดชีวิตเปลี่ยนฟรีนะหมดก็เปลี่ยนได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือโอกาสที่คุณจะใช้เบรกมีน้อยมากเลยคุณต้องฉุกเฉินจริงๆถ้าคุณขับปกติคุณไม่ใช้เบรกเลยแล้วไม่ได้ดูเลยหลับอยู่แน่เห็นไหมบอกแล้วผมพยายามปลุกหลายรอบแล้วเนี่ยปลุกอีกครั้งที่2ก็คุณยังหลับอยู่ก็คือมันเมื่อเขาเรียกว่าไอตัวโรเตอร์เนี่ยสปีดมันต่ำกว่ามันรู้ว่าเราต้องการจะเบรกหรือเรายกคันเร่งใช่ไหมมันก็จะเข้าโหมด DK คือเวลาเร่งไปนั้นมอเตอร์มันจะโรเตอร์หมุนเร็วกว่าไปเรื่อยๆแล้วคุณเลี้ยงคันเร่งไว้มันก็รู้ว่าคุณต้องการสปีดแต่เมื่อไหร่คุณลดมันก็โรเตอร์มันรอบตกมันก็จะรู้ด้วยซอฟต์แวร์มันก็ฉลาดเพราะคุณเขียนฉลาดเพราะมันก็มาเข้าสู่โหมดหยุดเพราะหยุดก็คือมันก็หยุดโดยการผลิตไฟฟ้าโดย KE kinetic energy ก็คือแรงที่ส่งมาถ้าคุณตั้งก็คือจริงๆของเขาตั้งได้ตามใจคนขับนะเฮ้ยฉันชอบหยาบคือเบรกแรงแบกเร็วเหยียบกระโจนอะไรแบบนี้หรือว่าฉันขับสมูทเพราะkinetic energy ที่มาผลิตไฟฟ้าเขาบอกไม่เหมือนกันก็คือว่าถ้าคุณตั้งเปอร์เซ็นต์เนี่ยหยุดเร็วเปอร์เซ็นต์สูงก็หยุดเร็วมากเลยกับเปอร์เซ็นต์ต่ำหน่อยก็ไปเรื่อยๆเพราะแล้วแต่คนขับนิสัยคนขับแบบสปอร์ตกับคนขับแบบอายุมากก็ควรตั้งดีเจนให้ถูกอัธยาศัยเพราะมันเลยหยุดด้วยการผลิตไฟฟ้าแต่ว่าถ้าคุณต้องการอยู่ได้เร็วกว่านี้คุณก็ต้องมากระทึกผ้าเบรกนะไม่กระดิกเบรกเพราะคือในไม่อุบิเหตุไม่อะไรทั้งสิ้นเนี่ยคนที่ขับประจำเนี่ยก็แทบไม่ใช้เบรกเลยเคลียร์นะว่าทำไมมันกล้ารับประกันชั่วชีวิตมันจะรถของเขาเนี่ยก็ล้านกิโลเมตรนึงlow maintenance มันเป็นเหตุผล high safe highly safe เขาก็บอกว่าเขาไปทดสอบได้5 ดาวตลอดแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีเป็นหมอคนหนึ่งว่าที่รัสเซียไปชนต้นไม้แล้วผมมันล็อกมันแปลกมันแต่ว่าผมว่ามันเป็นไปได้ดังนั้นในกลไกถ้าเกิดว่ามันเฟลคือตอนที่ชนปึ๊กแล้วมันอยู่ในตำแหน่งล็อกอยู่นั้นมันก็กดล็อกไม่ได้คือกลไกค้างแล้วไฟไหม้ไอ้ถามว่าบางทีมันตายแต่ชนแล้วแล้วไฟไหม้แล้วไปช่วยไม่ได้ก็คือเป็นข่าวอยู่นะคือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือประเด็นอันที่ไปชนแล้วไฟลุกเมื่อเห็นว่าฟ้องโอเคซิงเกิลสปีดซาร์วิชั่นก็คือคุณไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์สปีดเดียวeffective section control อันนี้ก็เป็นชุดควบคุมที่มีประสิทธิภาพสูงจุดด้อยลองชาร์จทิ้งทางก็ประมาณ1 ชั่วโมงโอเค low range ก็ระยะทางก็450 กิโลเมตรของเทสลาก็ได้แต่รุ่นแบตเล็กแบตใหญ่แบต70แบต100 กิโลวัตต์
เพราะก็คอร์สก็ยังแพงอยู่เพราะแพงแบบเพราะในตรงนี้ก็เป็นในช่วงเช้านี้เราก็จะจบในส่วนของทฤษฎีทั้งหมดเลยแล้วก็บ่ายเราก็